สวัสดีครับผมแปซินโดมครับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการเล่นเบสเพลงแรงโน้มถ่วงนะครับของพี่ๆวง Twenty Five Howl นะครับเดี๋ยวลองตามไปดูกันเลยเย้นะครับก็สำหรับเบสเพลงแรงโน้มถ่วงนะครับของพี่ๆ Twenty Five Howl นะครับเพลงนี้อยู่ในคีย์ D minor นะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำในท่อนอินโทรนะครับซึ่งมันจะเป็นลายเบสที่เท่มากนะครับเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยฮะนะครับจะประมาณนี้เรามาดูกันเลยครับตอนแรกเล่นมีคอร์ด D minor นะครับที่ช่องสาย3ช่องที่5และช่อง3ครับช่อง5ก่อนแล้วก็มีตื้อตื้อก็เป็นช่อง3ช่อง5แล้วก็มาเล่นที่สาย2แฮมเมอร์ออนจากช่อง5ไป7แล้วก็สาย1ช่องที่5แล้วช่อง7แล้วก็มาคอร์ด A คอร์ด A ที่สาย4ครับช่อง5นะครับแล้วก็ลูกเล่นเป็นช่อง3ช่อง5นะครับเอาใหม่นะครับต่อมาตอนนี้มาเป็นกลับมาที่สาย1ครับช่องที่ไฮมาออนพูลออฟช่องที่5 7 5ครับแล้วก็สาย2ช่องที่7ครับแล้วก็มาคอร์ด B flat นะครับสาย4ช่องที่6ครับแล้วก็เล่นเป็นคู่8สายที่2ช่องที่8ครับแล้วก็โครมาติกไล่ลงครับเป็น6 6 5 4 3สลับกันครับดิวชีนิ้วก้อยสลับกันนะครับดิวชีนิ้วก้อยแล้วก็มาสายเปล่าก่อนสาย3แล้วก็ช่อง1ช่อง3แล้วก็ลูกจบประโยคเป็นสาย2ช่องที่5แฮมเมอร์ออนไป7แล้วกลับมา5แล้วก็ไป3แล้วมาสาย3ช่องที่5 3 5ครับดูใหม่ตรงนี้นะครับอีกทีนะครับลายมันค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวผมลองเล่นช้าๆให้ดูแล้วกันตั้งแต่แรกครับประมาณนี้นะครับผมเอาละครับก็น่าจะเป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆที่กำลังฝึกเล่นเพลงนี้อยู่แล้วกันพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเย้